9 วิธีบรรเทาอาการไอให้หายเร็วที่สุดค่ะตอนนี้นะคะอาการไอนี่เป็นกันมากยิ่งอากาศมันเปลี่ยนยิ่งอย่างที่บอกนะคะไวรัสเองฝุ่นละอองอีกสิ่งต่างๆอีกหลายคนไอระคายคอตลอดเลยแล้วเราจะมีวิธีบรรเทาอาการไอให้หายเร็วที่สุดอย่างไรตามพี่ปรามาเลยนะคะอยากจะบอกเลยนะคะทุกวันนี้สภาพฝุ่นละอองสภาพของที่บอกการติดเชื้อหวัดโคโรนาแล้วก็การเป็นหวัดเป็นหอบหืดคอแห้งติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเป็นโรคกรดไหลย้อนภูมิแพ้สุกรีวัณโรคโรคหลอดลมโป่งพองไปจนถึงผลข้างเคียงของยาบางชนิดเนี่ยทำให้เราไอได้ค่ะทั้งไอแห้งไอแบบมีเสมหะหรือไอเรื้อรังแต่ไม่ว่าจะไอแบบไหนนะคะพี่ปราบอกเลยสร้างความรำคาญให้กับเราได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะจนบางครั้งเราไอจนหน้าดำแดงแถมไอในที่สาธารณะอย่างบนรถด้วยนะคะกลัวคนจะมองมากเลยแล้วจะทำยังไงดีล่ะคะเราก็ต้องหาวิธีบรรเทาอาการไอใช่ไหมคะวันนี้พี่ปรารวบรวมมาให้แล้วตามพี่ปรามานะคะข้อแรกก็คือต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นเชื่อไหมคะหลายคนดื่มน้ำน้อยมากเลยค่ะบางคนบอกน้ำขวดนึงเนี่ย250 ซีซีวันหนึ่งดื่มไม่หมดไม่มีเวลาดื่มน้ำเลยพี่ปาต้องทำงานตลอดเวลาพี่ปาอยากจะแนะนำนะคะยิ่งเราต้องทำงานแล้วไม่ค่อยได้มีกิจกรรมไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยได้ดื่มน้ำเนี่ยเราต้องดื่มน้ำค่ะใช้ขวดน้ำตั้งบนโต๊ะเลยค่ะแล้วจิบไปเรื่อยๆอันนี้สำคัญมากๆนะคะอยากจะบอกเลยนะคะว่าการที่เราดื่มน้ำในแต่ละวันให้มากขึ้นใครที่มีเสมหะในคอน้ำก็จะช่วยละลายเสมหะให้น้อยลงค่ะส่วนใครที่มีอาการไอแห้งๆน้ำก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นในลำคอได้ทำให้มีอาการระคายเคืองภายในคอลดลงเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำมากๆนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะข้อที่2ดื่มน้ำอุ่นหากเลือกที่จะดื่มน้ำอุ่นให้มากขึ้นแล้วควรเลิกดื่มน้ำอุ่นนะคะเลือกดื่มน้ำอุ่นแทนการดื่มน้ำเย็นเลยค่ะโอ้โหบอกเลยว่าการที่เราเลือกดื่มน้ำอุ่นนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะคะเพราะน้ำอุ่นจะช่วยละลายเสมหะและให้ความชุ่มชื้นภายในลำคอได้ดีกว่าน้ำเย็นค่ะนอกจากนี้ยังสามารถเลือกดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ผสมมะนาวมันจะจิบทำให้เราชุ่มชื่นแล้วก็อาการไอของเราจะลดลงไปมากตรงนี้สำคัญจริงๆนะคะข้อที่3ใช้เครื่องทำความชื้นในอากาศพี่ปราอยากจะเน้นและบอกเลยนะคะบ้านไหนที่เปิดเครื่องปรับอากาศนอนตอนกลางคืนนะคะอากาศอาจจะแห้งจนทำให้อาการไอแย่หนักไปกว่าเดิมแม้ว่าอากาศในบ้านเราจะค่อนข้างร้อนชื้นอยู่แล้วแต่สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการระคายเคืองคออยู่แล้วอากาศแห้งๆเย็นๆก็จะยิ่งทำให้อาการไอนี่เป็นไงคะไอหนักมากขึ้นบางคนไอแล้วไออีกไออยู่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยแล้วก็บางครั้งอาจจะมีอาการคัดจมูกร่วมด้วยค่ะดังนั้นหากใช้เครื่องทำความชื้นภายในห้องนอนก็จะช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองได้ค่ะที่ปรางอยากจะบอกนะคะในโรงพยาบาลบางแห่งก็จะมีเพิ่มความชื้นในห้องผู้ป่วยเป็นเครื่องเลยค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมบางทีก็ไม่มีกลิ่นก็ได้ค่ะแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าเราจะเลือกกลิ่นที่ทำให้เราหลับได้ดีก็เช่นกลิ่นดอกคาโมไมล์กลิ่นลาเวนเดอร์ก็จะช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นแล้วก็พักผ่อนได้เต็มที่ด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะคราวนี้มาดูข้อต่อไปเลยนะคะข้อที่4อมยาแก้ไอเราอย่าคิดว่าอาการไอจะหายไปได้เองง่ายๆหากมีอาการไอจนตัวงอไอจนเพื่อนข้างๆรำคาญควรรีบหายาแก้ไอมาอมด่วนค่ะเพราะในยาแก้ไอจะมีส่วนผสมนะคะที่ประกอบไปด้วยของที่จะช่วยลดอาการระคายเคืองภายในลำคอของเราได้ค่ะข้อที่5อาบน้ำอุ่นบอกเลยนะคะข้างในอุ่นแล้วข้างนอกก็ต้องอุ่นด้วยค่ะการอาบน้ำอุ่นนอกจากจะช่วยลดน้ำมูกได้แล้วยังดีต่อร่างกายของคนที่เป็นหวัดแล้วก็ภูมิแพ้อยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการอาบน้ำอุ่นจึงเป็นเรื่องที่ดีและก็สำคัญมากๆค่ะพี่ปรางอยากจะบอกนะคะว่าการอาบน้ำอุ่นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆค่ะถึงตอนนี้แล้วนะคะอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆค่ะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Pretty Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันกะเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะและพี่ปลาบอกเลยว่าวิธีที่จะลดอาการไอได้ดีที่สุดอย่างก็คือร่างกายของเราต้องแข็งแรงด้วยค่ะไม่ใช่แค่นั้นนะคะร่างกายที่แข็งแรงของเราเนี่ยพี่ปลาบอกเลยสำคัญมากๆและสิ่งหนึ่งเลยนะคะเราจะต้องดูแลตัวของเราเองมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะข้อ
ที่ 6 งดสูบบุหรี่ใครที่สูบบุหรี่ควรงดการสูบบุหรี่ในช่วงที่มีอาการไอมากเลยนะคะเพราะว่าอะไรการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองคอมากยิ่งขึ้นและยังอาจทำให้มีเสมหะมากขึ้นได้อีกด้วยพี่ปรางอยากจะบอกเลยว่าถ้าดีมากๆเลยนะคะทำไมต้องสูบบุหรี่ถามตัวเองเลยค่ะสูบเพื่ออะไรคะสูบเพื่อลดความเครียดสูบเพื่อความเก๋หรือสูบเพื่ออะไรอยากแนะนำให้เลิกสูบบุหรี่ไปเลยจะดีกว่านะคะเพราะการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของโรคหลอดลมโป่งพองแล้วก็โรคอันตรายอื่นๆอีกมากมายค่ะหากคุณไม่ใช่คนที่สูบบุหรี่นะคะก็ควรอยู่ให้ห่างไกลจากผู้ที่สูบบุหรี่หรือกลุ่มคนที่สูบบุหรี่ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะพี่ปราณเน้นและย้ำมากๆนะคะและสิ่งหนึ่งเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปสูบบุหรี่ใกล้ๆกับคนที่เขาไม่ได้สูบบุหรี่ใช่ไหมคะโดยเฉพาะเด็กหรือผู้สูงอายุที่มีร่างกายอ่อนแอเมื่อรับควันบุหรี่เข้าไปมากๆนี่จะเกิดการเจ็บป่วยได้ยิ่งยุคนี้ตอนนี้อย่างที่บอกเลยเน้นและย้ำเลยฝุ่นละอองมีมากมายฝุ่นละออง PM 2.5 เองไวรัสโคโรนาเองสำหรับผู้ป่วยที่หรือผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานต่ำหรือกลุ่มคนที่มีภูมิต้านทานต่ำนะคะเช่นผู้สูงอายุเช่นเด็กถ้าเกิดได้รับควันบุหรี่หรือการสูบบุหรี่เข้าไปมากๆก็ยิ่งทำให้มีไงคะร่างกายจะอ่อนแอลงมากๆอาการต่างๆก็จะยิ่งแย่ลงค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆพี่ปรางอยากจะฝากบอกเลยนะคะถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีเราก็ควรลดปัจจัยหรือสิ่งต่างๆที่จะทำให้ร่างกายของเรานี่อ่อนแอลงบุหรี่คือส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอลงค่ะข้อที่ 7 หลีกเลี่ยงฝุ่นควันต่างๆบอกเลยนะคะนอกจากน้ำหอมและสเปรย์แล้วอากาศรอบตัวอย่างอากาศแห้งๆจากเครื่องปรับอากาศภายในสำนักงานฝุ่นควันจากท่อไอเสียของรถยนต์ควันจากการทำอาหารมลพิษทางอากาศเหล่านี้อาจทำให้เกิดการระคายเคืองในโพรงจมูกและลำคอได้ดังนั้นขณะที่อาการไอนะคะเราไออยู่เนี่ยควรใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองจากมลพิษทางอากาศเหล่านั้นด้วยและที่สำคัญป้องกันการแพร่กระจายเชื้อของเราไปสู่ผู้อื่นด้วยนะคะอย่างพี่ปรามีทำคลิปในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องแล้วก็ตอนนี้ถ้าเวลาเราไปข้างนอกเพื่อป้องกันเรื่องอะไรคะฝุ่นละออง PM 2.5 เพื่อป้องกันเรื่องอะไรคะในเรื่องของไวรัสโคโรนาเราต้องใส่หน้ากากอนามัย N95 ค่ะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะหน้ากากอนามัย N95 ช่วยป้องกันฝุ่นได้เป็นอย่างดีพี่ปามันแพงนะคะอีกครั้งค่ะที่พี่ปราอยากจะเน้นและย้ำผ้าหน้ากากอนามัยนี่ไม่ได้แพงมากนะคะแต่เมื่อเราเจ็บป่วยเราต้องเสียค่ารักษาพยาบาลมากมายเมื่อเราเจ็บป่วยแล้วเราจะต้องมีคนมาดูแลใช่ไหมคะไหนจะเป็นภาระให้กับคนอื่นไหนค่ารักษาต่างๆที่พี่ปราพูดแล้วพูดอีกเลยว่าถ้าเราเนี่ยดูแลตัวเองให้แข็งแรงเราก็ไม่ต้องมาเสียค่ารักษาต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นกลับมาคิดกันใหม่นะคะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสมควรที่จะเสียหรือไม่เพราะฉะนั้นฝุ่นควันต่างๆเราต้องหลีกเลี่ยงแล้วเราต้องระมัดระวังตัวของเราเองให้มากๆเลยนะคะนอกจากนี้พี่ปลายยังอยากจะเน้นและย้ำเลยว่าดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนี่เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยค่ะข้อที่ 8 งดใช้น้ำหอมแล้วก็สเปรย์ต่างๆอยากจะบอกเลยนะคะส่วนประกอบของน้ำหอมและสเปรย์ต่างๆรวมถึงสเปรย์น้ำหอมปรับอากาศการทำให้โพรงจมูกมีอาการระคายเคืองและอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเสมหะเพิ่มขึ้นหรือไอเรื้อรังนะคะเพราะฉะนั้นเราควรงดใช้น้ำหอมแล้วก็สเปรย์ต่างๆไปได้นะคะเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยการที่เราจะทำให้โพรงจมูกของเราเนี่ยโล่งบางคนแพ้มากเลยนะคะแพ้น้ำหอมก็ดมแล้วก็เวียนหัวมากเลยก็รู้สึกหายใจไม่ออกเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องดูแล้วเราก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะใครที่ชอบใส่น้ำหอมก็ต้องเรียกว่าใส่ให้กลิ่นพอดีนะคะอย่าให้ฉุนหรือแรงมากเกินไปเพราะจะทำให้คนข้างๆเนี่ยไม่สามารถนั่งใกล้ๆได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังไว้มากๆเลยค่ะข้อ 9นอนพักผ่อนให้มากขึ้นนะคะการนอนพักผ่อนให้มากขึ้นนี้สำคัญมากๆเลยพี่ปราบอกนะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วอาการไอที่แย่ลงหรือหายช้าเป็นเพราะร่างกายของเรานะคะไม่มีเวลาที่จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเลยพี่ปราบอกสำคัญมากๆนะคะบางครั้งเราใช้ร่างกายของเราหนักเกินไปจนไม่ได้พักผ่อนเลยค่ะมารู้อีกทีนะคะมันก็ป่วยไอหนักมากแล้วบางครั้งนะคะเราจะต้องพักผ่อนให้ร่างกายของเราได้หยุดพักบ้างนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆพี่ปราอยากเตือนนะคะเงินทุกคนก็อยากได้แต่เราก็ต้องรักษาสุขภาพของเรามากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะถ้าอาการต่างๆของเราไม่ดีขึ้นหรือไม่หายเราต้องไปพบแพทย์นะคะเพราะอาการที่เราไอนะคะเราเป็นมานานทำทุกอย่างแล้วไม่หายอาจไม่ใช่อาการไอธรรมดาโดยอาการไอนี่อาจจะเป็นแค่อาการเบื้องต้นที่เป็นสัญญาณเตือนถึงโรคอันตรายอื่นๆ
ดังนั้นการพบแพทย์ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะสำหรับใครก็ตามที่อาการไอไม่ดีขึ้นภายใน 1-2 สัปดาห์พี่ปราณเน้นและย้ำนะคะถ้าอาการไอของเราไม่ดีขึ้นต้องพบแพทย์นะคะถึงตอนนี้แล้วพี่ปราณเน้นและย้ำเลยค่ะเราเป็นไงคะเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Pretty Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปราณนะคะเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปราณนะคะเชื่อพี่ปราณนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง Healthy Fit เชื่อพี่ปานะคะ